สวัสดีครับผมจะมาอธิบายเรื่องลมบกลมทะเลว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับพวกเราคงจะเคยเอามืออังใกล้เตาไฟหรือเครื่องทำความร้อนดูบ้างแล้วความร้อนถูกนำเอาออกมาจากเตาหรือเครื่องทำความร้อนสู่มือเราได้โดยกระแสของอากาศเราจึงเห็นได้ว่าอากาศร้อนจะไหลออกจากบ่อเกิดของความร้อนนั้นไปสู่ที่เย็นกว่าเหตุผลในเรื่องนี้คือสสารขยายตัวออกเมื่อได้รับความร้อนและเมื่อขยายตัวความหนาแน่นของมันจะลดลงอัตราส่วนกันหมายความว่าอากาศที่อยู่บนพื้นผิวที่ร้อนจัดนั้นมีความแน่นหนาน้อยกว่าอากาศที่อยู่รอบๆอากาศที่หนักกว่าและเย็นกว่าก็จะไล่อากาศที่เบากว่าคือผลักมันขึ้นไปข้างบนกระแสการพาความร้อนเคลื่อนที่ไปดังกล่าวนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ทั้งในของเหลวและก๊าซโดยปกติการหมุนเวียนของลมก็ขึ้นอยู่กับการที่ความร้อนเคลื่อนที่ไปเช่นนี้ลมที่เราหายใจออกมาจากปอดนั้นจะร้อนกว่าลมเย็นๆที่อยู่ในห้องลมที่เย็นกว่าซึ่งเข้ามาจากใกล้พื้นห้องก็จะไล่อากาศที่ถูกหายใจแล้วนั้นออกไปทางหน้าต่างลมบกและลมทะเลก็เกิดจากการเคลื่อนที่ของความร้อนเช่นนี้เหมือนกันบนบกนั้นร้อนได้ง่ายและเร็วกว่าในน้ำแต่ความร้อนก็จะหมดไปได้เร็วกว่าในน้ำด้วยดังนั้นในเวลากลางวันพื้นดินจะมีอุณหภูมิสูงกว่าพื้นน้ำลมที่อยู่บนบกก็จะถูกขับขึ้นไปข้างบนโดยลมที่เย็นกว่าที่พัดจากทะเลในราวๆเวลาเที่ยงจะมีลมทะเลเย็นเริ่มพัดเข้ามาหาฝั่งเรียกว่าลมทะเลส่วนในตอนกลางคืนก็จะกลับกันนั่นคือพื้นแผ่นดินจะเย็นกว่าผืนน้ำลมที่ร้อนกว่าซึ่งอยู่เหนือผืนน้ำก็จะถูกบังคับให้ลอยสูงขึ้นและกระแสลมเย็นจะพัดออกจากฝั่งมาสู่ทะเลอันเรียกว่าลมบกด้วยเหตุนี้ชาวประมงตามริมฝั่งทะเลจึงมักจะออกเรือในตอนกลางคืนโดยอาศัยลมบกช่วยพัดพาเรือไปและจะมายังฝั่งในตอนสายๆโดยอาศัยลมทะเล